สวัสดีครับนี่ชีวิตโคนมโนอกครับทีมงาน เบียร์หน่อยให้โอน โอ้ครับกำลังคั่วพริกอยู่นี่นะครับเน้อน้ำพริกลาบใหม่ๆสดๆครับวันนี้เสียนสันนะครับกับกรกับตะเสิร์ตเขาเสียนหน่วยซีเขาครับจะไปใส่สาวน้อยตกน้ำนี่นะครับหรือว่าสไลเดอร์ครับเดี๋ยวเฮือสันแนะนำว่าเหยื่อต้องใจแบบไหนนะครับนี่เป็น ได้ปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยปลาขาวปลาซิวอะไรประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้เขาจะเอาไปลาบ เอาตึงขี้นะครับเนอะ อ๋อ ลา มั บ น ตึ ต้อง งขี้นี่อย่างเลยครับ มั มัน น ต้อง ขาว ใส่ ดิ ลาบเพิ่งละเอียดเลยเนาะ ครับขาวดิ ถ้าเจอนี่ได้ถึงโบกก็หน่อยเดี๋ยวลองไปชิมอีกสักโบก เดี๋ยวลาบประมาณนี้นะครับ จะร้อยกว่านี้ นี่ เอาละเอียดเลยครับ อ๋อลาบเพิ่งละเอียดเลย นี่นะครับน่าเสียดาย ครับวันนี้เราจะใส่อันนี้นะครับ เป็นสาวน้อยตกน้ำคือเขาก็ใจแบบพวกทางกับปุกตีปลูก ทางน้ำไหม้อะไรเนาะ เปิดกระถางดอกไม้หรือเป็นตะกร้าแบบนี้นะครับ ก็ได้วิธีการการทำประหยัดนะครับนี่นะครับใจแผ่นสังกะสีออนนะครับครับนี่สันแนะนำอันนี้นะครับสันจังหลุมนี่ใจฟิวเจอร์บอร์ดเนาะ ครับ มัดติด เนี่ยเจาะก้นตะกร้านะครับ ครับ ก้นของตะกร้า อ่า ตอนนั้นก็จะเป็นครอบเตรียมกันมาเพิ่มออกได้นะครับ ครับ มาตัดให้มันใหญ่เท่าขอบนอกๆนะครับ ครับ แล้วก็เจาะหู2 อัน อ๋อ นี่อัน ครับ ใส่ก่อน คำง่ายที่สุดแล้วนะครับ สาวน้อยตกน้ำนี่ คลิปเก่าก็มีอยู่เนอกแต่เขา แม่น สาธิตไว้ ครับนี่นะครับ มีคนบางคนที่มันได้ ครับ ดูนะครับเนาะเนี่ยกระลัดเนี่ยครับเขากระลัดนี่ไว้ อ๋อนี่นะครับ เวลาเขาเหยื่อจะวางตรงนี้ปุ๊บโดดเข้าไปเนี่ยรับรองนะครับฝามันจะปิดเอง ปิดเองค อ่า รับ หมูบดจะคือก่อนประวางเขานะครับ เป็นครับเป็นสันไปแนะนำวิธีการใส่เหมือนกันนะครับโอเคครับขอที่ตามนะครับอืม แกนพริกครับนี่พริกลาบของเขานะครับกำลังเริ่มทำวันนี้วันอังคารนะครับ อังคารที่23ครับนี่ก็พร้อมเครื่องเทศหอมๆนะครับนี่นะครับรับรองว่าสูตรนี้มันบ่ใส่เครื่องพะโล้นะครับผมมีนะครับFC ที่บอกว่าเครื่องใส่เครื่องพะโล้เดี๋ยวผมจะส่งไปเครื่องใหม่นะครับอันแรกก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะผิดพลาดแต่เขาบอกเคยใส่นะครับโอเคนะครับ จะได้กระสั่งจองมาได้นะครับตั้งช่องYouTube เลยหรือว่าตักเฟซมาก็ได้นะครับเบอร์โทรกับตักไลน์ก็ได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเข้ามาติดตามสันพายุใส่ยันสาน้อยตกน้ำครับ แล้วพอวิธีการใส่ฮะเนาะนี่ครับดูครับวิธีการใส่ฮะอ๋อกวาดให้มันเลื่อมๆนะฮะน่ะ วางนั่นวาง ให้ก่อน ครับแล้วพอวิธีใส่ครับ เนี่ยกับวางนะ อ๋อใส่แล้วกดลงนะฮะเนาะ เดี๋ยวมันกุบไปใหญ่มันจะล่ม เนาะนี่ครับเอาดินโป๊ะข้างไว้ครับ เนี่ย นี่มาพอเหยื่อเขานี่ซับไว้เกินวันนะฮะเนาะ ถ้าเขาลาดเป็นขี้เนี่ยมันจะเนี่ยกินมันจะแรง อ๋อ วาง เอา ไว้ ทาไว้ เสียนอนกินนี่เป็นห้องนะ เลย เอาท้ายทั่วกัน ไปแล้ว อ๋อโอเค 1 อัน 1 อันติดตามมันต่อไปนี่กำลังที่2ครับโอ้เนาะเอาตีนกวาดแล้วอีน้ำเจ้าแจ๊เนาะเหมาะเนาะ
มาโกนกันนะบ่ดินใส่คนละตัวใหญ่แล้ว หนอกได้จ้างนี่ นี่ครับเอา ถ้าวางเพชรแล้วมันจะ มันย้อนเนาะครับเนาะใส่ก่อน มัน ซาวไฟตึงแต่นะหลังที่3นะต้องเคลียร์พื้นที่กันนี่ครับเอามันตำล่ำก่อนเอาดินทำโป๊ะเนาะใส่กัน มันจะแปลงโม่ง จะไม่ใช่แปลงโม่งเนาะ โอ้ยตาย แปลงมันเลี่ยม แปลงมันเลี่ยมๆนะ นี่ครับกดลงไปเลยครับ เมื่อมันจะขึ้นมาบนเพื่อปุ่งฟรีสไตล์ลงไปส่ง นี่ยะ โหลดดาวเนาะ ฮะเตะนั่นโดนอะไรกันโดนอะไรกัน ฟรีสไตล์ลงไปเนาะ อยู่บน มาบนให้ลงโตนลงไป อ๋อ ยินนัตติ๊ก ยูติก ต้มหายเสียมันเนาะ โอเค ถ้ามาพอนะถ้าตัวที่นี่หายนะแสดงว่าเขา แม่นเหยื่อไหนถ้าเหยื่อหายนะเข้าเนาะ มันจะได้กิน ตามแล้วเนาะ คว้ามงกันวันนี้ใส่กลางนะไง ดีนะแต่นี่เขาเซล่าไปหน่อยสำนักมันต้องหน้าไปว่าเขาจะมาองงด้วยแหละ มันหนาวแต่ได้มันดิมันหนาวมันยังหนาวเดี๋ยวนี้ใส่ได้อยู่ก้าแน่ๆเข้านี่นี่นี่เอาฮะดินโมะข้างหน่อย ตัว รู้ ใหญ่ สึกว่ามันจะสีตัวใหญ่ กบร้อยเลย กบดอยโอเคเฮียวิธีใส่ก็ง่ายครับไม่ยากนะสันเนาะ เดี๋ยวนั้นกิน เสือนั่นกินอ่ะ ไปยาวไป โอ้ย พักรอเลย คุณนะขวามงอ่ะ นั่นโอ้ยจะได้นี่เดี๋ยวกันอันนี้ก็หลังที่ซีนะครับเนาะหลังเฮียงแล้วหลังเฮียงแล้ว ไหลก็ไหล อันนี้ก็หลังที่5ครับ หลังที่กล้องมัน เนื้อกลาง นี่หน่อยนั่นเด้ครับ อันนี้ก็หลังที่6นะครับโอ้ลืมเมื่อกี้ขากล้องมันดีก็เลยได้จับเอาเนี่ย ครับอาจจะมานิ่งเนาะ อาจจะมันนิ่งหน่อยเพราะว่าขากล้องมันนี่ละขากล้องแบตหมดครับนี่ครับทำเลใส่กับหม้อครับโอ้ติดดอยอย่างนั้นยูแหงล่ำ เข้าอยู่โดดได้มั้งนะ หลังนี้เราว่าที่ได้ข้างบ้านท่าน อันนี้หลังที่7เนาะเมาส์บัดทับแล้วกันไหนเยอะ พิเศษหน่อย ครับ หลังนี้พิเศษหน่อย อันนี้เหยื่อเขามีเยอะอยู่เนาะ นี่เนี่ย แล้วป่านี่ก็อัน ถ้าเอาละไว้สักวันกับซ้ำจะเหมาะนั่นเขาเนาะใส่หน่อยเอาใส่อันนี่ใกล้น้ำนี่ก็ได้นะนี่อันโดดขึ้นบ้าบมันกันนะนี่อย่ามันแข็งน้ำกระตินเมื่อเปล่า นี่ครับต้องทำคัดอย่างเงี้ยครับกบมันจะชอบมาอยู่ครับเข้ามาหา เป็นเท่นเนาะ ครับผมมารุ่นกันเด้อ ครับ นิ่มหัว ลอง ข ก่ อ อง น ธรรม เนาะ ชาติเนาะของตามาหัน ครับ ของตาบหัน มันจะได้เพ่ก่อนก็
พวกนี้ โอเค เนี่ยมันเข้า3 ตัวน่ะมันน่ะ ไปไหนต่อพี่ไก่ลาดไปพี่ไก่นะครับจะเอาไซเนี่ยมันหลังครับเผื่อมันจะขึ้นนั้นห้องนี่มาครับเนาะฮะแม่นง่ายๆครับไซนี่สาวน้อยตกน้ำ เสียน้องกิน เสือนอนกิน พวกเจ้าครับหัวใจ คนรุ่นกำนะครับเนาะเอาหมูมันจะมีกบพอแถวนี้ ไปแหวะตาไปบนละนะครับอันนี้ก็หลังสุดท้ายเขาเนาะสนอแหวะลงห้องมันนะ ผมว่าปัดหน่อยนะ โอเคนั่นไงเอาของเนาะ มาเหยื่อมีล่ะ ที่มันเหยียบเลย โอเคนี่แหละซาวไฟตึ้งซาวของป้อมไง เขาเนาะ กับเขาไงอ๋อ เอาบินมานี่มาตั้งนี่ โอเคเรียบร้อยนะสัน ถ้าเขาใส่ว่านี่มันปลูกนี่เขาติดตามปลูกหมูเจ้า ครับ เห็น ปลูกนี่ ติดตามดูว่ามันจะเป็นอะไรของ จะได้สักกี่ตัวนะครับตาเนาะ ตัว ครับ ผลลัพธ์ ที่ตามหูเจ้าครับ เข้าประมาณเข้าตั้งท้องนะครับเนื่อจะเหมาะขนาดนะครับ ครับ ต้องเข้าที่กำลังตั้งท้องครับ หูเจ้านะตาเนาะ 6 โมงเจ้า หมูเจ้า เจอกันไหม เจอกันไหม เอาละครับนี่ก็ผ่านพ้นไป1 คืนนะครับทีมงานเขาอย่ามาโผล่ละสาวน้อยตกน้ำ เตรียมไว้เรียบร้อยกระชังไอ้ฝนมันตกนะครับตกนักนะครับแต่คืนดูนะครับน้ำขังกันมันจะหูจะได้ฝนก็เนาะถ้ามันได้ฝนก็ได้ฝนแต่คืนละ ครับสาวน้อยตกน้ำนะครับโอ้การถ่ายทำก็ไม่ใช่ง่ายนะครับมันต้องรอเป็นคืนนะก็จะได้คลิปสัก10 กว่านาทีนึงให้ FC ได้พอบรรยากาศยามเจ้านะครับวันนี้ครับประมาณ6 โมงไปนะครับ6 โมงเจ้าเดี๋ยวเขาก็ครั้งแรกเอ๊ะเล่นกบ นั่นเด้อตัวนี้ลูกตัวลงตัวนี่แหละครับผลงานสาวน้อยตกน้ โอ้ดอกตัวเฮ้ย ำจ้าเห็นไหม ไม่ใช่ย่อยเฮ้ยกบหลายขนาดนี้ เออ เตรียมฮักแข่งเนินที่ไหนควายอยู่เฮ้ยนี่เอาละครบแล้วฮักเนี่ยฮัก ยังโจ้เหรอ เดี๋ยวไปได้เด็กแล้วเป็นจังตาเป็นจังนี่อ่ะไปได้กิน โอ้นี่แค่หลังแรกนะชัวโอ้นี่นะครับเป็นกบนะครับ เด้อ นะครับกบบ้านหัวหมกเมาะอยู่จะมีเมนูเห็นไหมทีมงานเขามาเขาของเขานี่ครับไม่ได้ จะไม่ปล่อยอย่างนี้วะนี่ ได้ซื้อนะครับก็หากันเอง ปล่อยในหม้อเลย นี่ครับตัวที่ 2โอ้หลังเดียวได้2 ตัว โอ้เขาถ่าสามน้อยตกน้ำหลังแรกนะครับนี่ก็หลังที่ว่านั่นกะ ตัวที่ออกไปละ เเดี๋ยวพอละโอ้ยมันรุดอันน่ะ น่าใส่บันแน่นอู้เลยตัวใหญ่ตรงนี้มันกระลัดเอาว่าทำได้แปลกอีไว้เนาะ เนาะ ตัวใหญ่ห้องนี่นะดูออกไปละเป็นยังไม่รุ่นไหลอยู่ ใส่ทั้งหมดกี่หลัง
หลังครับ 10 หลังแล้วก็หลังนี่ เข้า อ๋อเข้า เกียร์มันมี อืม โอ้ขาดไปเลยหลังเกียร์เอาน้ำดู เอา เข้ากับมุนนี่ตัวนึงเหรอ มีตัวกัน ตัว ท่านนี่ยกปืนหมดแล้วต้องปืนแล้วเอา ตัวโป๊ะใหญ่ นี่ครับ ตัวกี้ใหญ่อยู่นั่นนะ นี่กบใหม่ ก็ปีนี้ได้ โอ้หาตะกี้เป็นหลังเนาะ นั่นนะ เตะ เสียดายแท้ ปึ้งออกหมดนะครับ เป็นไงเนี่ยพอห้องนัดหลังนี้ไม่เข้า นี่มาเข้า ถ้ามาเข้าเยียอยู่เก่านะครับ ได้ฝนมาตกใช่ไหมเนาะ ถ้าเยียหายไปมันก็เข้าละ อ๋อยังไงจะได้มาเข้า ถึงงมอยู่แล้วก่อนถ้าเยียหายแน่นอนแล้วครับ เห็นเหรอ เยียหายแน่นอน โอ้ยทั้งบนหายไปแล้ว นี่นุ๊กตัวดึง นี่ตัวโอ้โห มันยี่เนาะ โอ้ตัวมันปัวใหญ่ตัวไหนเดี๋ยวนี้4 ตัวละ นี่กับพลาดไปหน่อยตายแล้วคุณเขาเลยฮะคุณเขาเลยคอคนเดียว เหลือ น้ำเต็มมั้ย กบนาของแต่ คุณส่งเราเนี้ยก่อน กบเลี้ยงมาเอาขาวๆไปเอาไปเดินน่าจะเป็นกบใหม่น่ะเนาะนี่เข้าปลาไม่กี่หลังแล้วนี่เหลือมกี่หลัง เยี่ยมสาม โอ้3 หลัง โดนน้ำท่วมไหมก้า แต่ในห้องนะ โอ้เอียหายแล้วบอ ไหนโอ้โหไปปืนให้กันนี่ เลยก็มาได้ สังเกตถ้าเยื่อมันบ่มีนี่ บุ้มพี่ มันหัวพันลูก ฝนตกใส่ ตกครับ ได้มาได้ มาเข้าน้ำกี่หลัง หลัง เดี๋ยวผมหลังเดียวนะครับ หลังมากเลย 10 หลัง10 อันนะครับ ใส่ถ้าใส่นักๆจะได้โอ้โหได้นักกว่านี้นะครับกบใหม่กบตุ่มพ่อใหญ่ตัวใดนะครับในเพจก่อนครับ มาเด็กก่อน ไปหลังสุดท้ายอ้าวนี่ก็เป็นหลังสุดท้ายนะครับติดสกรรมเนาะมาเข้านะครับ ขาดไปหนึ่ง ได้เลย ต้องออกเนาะ ต้องออก โอ้นี่นะครับเป็นกบนานะครับ 10 หลัง4 ตัว เรียกว่ามีเมนูอยู่นะครับ โอ้นี่ขอบคุณจินสันนะครับเนอะครับทีมงานของทุกคนนะครับมาแนะนำเทคนิคในการทำเหยื่อแล้วก็อันเนี่ยใส่วิธีการใส่กันดักสาวน้อยตกน้ำนะครับ โอ้นี่คลิปเขาก็ถ่ายตั้งแต่ว่าไม่แรงมาแล้วนะครับถึงไปเจ้ามาเก็บบรรยากาศถึงพอ ครับโอเคนะครับในคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมก็คอยติดตามนะครับ จะได้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอกทำช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับในคลิปหน้าเราปากกันไหมวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน เมียบาย โอเคครับผม